วัสดีครับพบกับตูนนะครับช่อง Hardcore Backpacker นะครับก่อนอื่นเลยช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องตูนก่อนนะครับแล้ววันนี้ตูนก็ยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะฮะตูนมาในที่ที่แบบมีสตอรี่นะครับตอนนี้ตูนอยู่ในคาเฟ่บังเกอร์ลับสมัยสงครามเวียดนามนะฮะข้างนอกอ่ะดูแบบธรรมดามากเลยใช่ไหมมันเป็นคาเฟ่แบบโลคอลของคนเวียดนามที่เขาจะมากินกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าใต้ดินอ่ะมีห้องลับอยู่เป็นห้องลับสมัยของสงครามเวียดนามมีเก็บอาวุธสงครามข้างล่างคือถ้าไม่หาข้อมูลมาก่อนน่ะเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าร้านนี้มีห้องลับอยู่ใต้ดินและเจ้าของร้านกับพนักงานในร้านน่ะก็จะไม่บอกเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่รู้ไงว่าเราจะมาดูแต่ถ้าเราบอกเขาว่าเราถามเขาจะเปิดให้เราดูส่วนที่ตั้งของร้านหาค่อนข้างยากมากเพราะว่ามันไม่ตรงแบบไม่ตรงหมุดใน Google นะครับคือตุนต้องเดินหาเราต้องไปถามเภสัชกรต้องไปถามร้านซ่อมรถกว่าเขาจะเจอมันก็อยู่ไม่ได้ไกลจากหมุดมากนะก็เดินต่อไปอีก5 นาทีเท่านั้นเองครับคือว่าตูนเป็นคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสงครามเวียดนามอยู่แล้วคืออยากรู้แล้วพอเรารู้ว่ามีสถานที่ที่แบบเฮ้ยมีสตอรี่เป็นสถานที่ที่แบบดู Amazing เราก็อยากจะมาดูจริงๆนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยนี่กาแฟแบบเวียดนามกาแฟของคนเวียดนามเขาจะเสิร์ฟคู่กับชาด้วยนะครับตูนกินไปบ้างแล้วแหละแล้วก็กินข้าวร้านน่ารักมากร้านบอกว่าเดินลงไปดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเดี๋ยวตูนพาลงไปดูกันครับวันนี้พร้อมครับรอดูโอเคตูนกำลังจะลงไปข้างล่างกันนะครับนี่มันแคบมากเลยคนดูนี่นึงนะมันแคบมากเลยแป๊บนึงนี่ว่าเราตัวเล็กกันนะเฮ้ยนี่คืออาวุธคือแต่ตอนเนี้ยอาวุธทั้งหมดครับคือใช้งานไม่ได้จริงแล้วที่เห็นเป็นพร็อพเนาะแล้วก็ถ้ามีก็จะด้านไปหมดแล้วคือข้างล่างมีแม้กระทั่งปืนไรเฟิลบาซูก้าระเบิดหนักแบบอาวุธแบบอาวุธใหญ่หมดเลยนะครับสร้างตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามเป็นพวกคนเวียดกงนะฮะเราก็สามารถขึ้นไปทางอื่นได้ด้วยนี่สามารถหลบหนีด้วยทางอื่นได้นะฮะมาตูนจะเล่าให้ฟังว่าบังเกอร์เนี้ยมันถูกเกิดขึ้นมาได้ยังไงคือว่าสมัยสงครามเวียดนามนะครับมีชาวเวียดกงใช่ไหมเป็นคนเวียดนามเหนือเนี่ยอยู่ในไซงอนก็คือโฮจิมินห์ซิตี้ปัจจุบันชื่อโฮจิมินห์ซิตี้เขาก็แฝงตัวมาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ขุดอุโมงค์ใต้ดินเก็บอาวุธเอาไว้สู้กับสหรัฐอเมริกาซึ่งวันที่เกิดเรื่องขึ้นมาเลยคือวันตรุษยวนมีการแบบว่าทหารเวียดนามเหนือกับพวกเวียดกงมุ่งหน้าที่จะทำลายสถานทูตสหรัฐอเมริกาแล้วก็สถานที่ราชการทางพลแล้วก็ของพวกพลเรือนของชาวเวียดนามใต้นะแล้วบังเกอร์เนี้ยเป็นบังเกอร์ที่แบบมีทางเข้าทางออกเยอะมากนะฮะตรงเนี้ยก็เป็นทางตนก็สามารถเข้าออกได้มุดเข้าออกได้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆเมื่อก่อนก็มุดเข้ามุดออกได้เป็นทางเชื่อมกับท่อระบายน้ำสามารถหลบหนีได้หลายทางต่อไปก็คือที่เราเดินไปเมื่อกี้อย่างอันเนี้ยก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เขาอุดรูไปเรียบร้อยแล้วและอันนี้ก็เป็นห้องน้ำสามารถปีนแล้วก็มุดได้เหมือนกันนะครับคือมัน Amazing มากเลยเว้ยแบบไม่คิดว่าแบบในร้านกาแฟจะมีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทุกอย่างคือเป็นความลับในตอนสมัยนั้นเป็นความลับไม่มีใครรู้ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็จะไม่รู้ว่าแบบกระเบื้องกระเบื้องข้างล่างมีอุโมงค์ใต้ดินอยู่แล้วการหลบหนีเนี่ยมันมุดท่อระบายน้ำแบบออกไปแบบออกไปข้างนอกอีกได้เลยอุโมงค์สร้างในปี1967นะครับ1967ลืมบอกไปว่าที่บอกว่าสร้างแต่ปี1967เขาสร้างโดยผู้ชายชื่อตาปานไลนะฮะเป็นฝ่ายปฏิบัติการลับให้เวียดกงนะฮะโดยแบบฉาบหน้าว่าตัวเองเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วก็สร้างอุโมงค์นี้ขึ้นมาไปซ่อนอาวุธเอาไว้สู้กับสหรัฐอเมริกาเราชอบอะไรแบบนี้นะเราชอบแบบเรื่องแบบสตอรี่อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเฮ้ยสู้ตายว่ะแล้วแบบสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ว่าเป็นยังไงคือทุกอย่างทางเข้าทางออกจะเล็กมากเล็กแบบเล็กสำหรับผู้ชายตัวเล็กๆเข้าได้นะครับเพราะว่าชาติพันธุ์ของชาวเวียดนามจะเป็นคนตัวเล็กเท้าเล็กมือคือเป็นแบบรูปร่างเขาจะตัวเล็กมากผอมเวลาทำอะไรก็จะรวดเร็วไปหมดจะคล่องตัวนะฮะเขาคิดมาแล้วว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเจออุโมงค์เนี้ยก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าทหารตัวใหญ่และอีกอย่างหนึ่งทหารอเมริกันที่มาอยู่ที่ประจำที่เวียดนามก็จะตัวใหญ่มาหมดคือแบบเป็นหนุ่มกำยำอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สามารถที่จะมุดต่อไปได้จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นอกจากแบบเอาอาวุธแบบยัดเข้าไปอย่างเงี้ยทำได้แต่ตามคนเวียดนามไม่ทันแน่นอนเพราะว่าอย่าลืมว่าคนเวียดนาม
ต้องรู้จักบ้านตัวเองดีกว่าใครอยู่แล้วแล้วอุโมงค์แบบเนี้ยไม่ได้มีเพียงแค่ร้านนี้ร้านเดียวด้วยนะคือบ้านอื่นเขาก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเป็นคาเฟ่ที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปบางที่เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ก็มีเหมือนกันแบบเล็กๆอ่ะก็ต้องไปหาดูอีกทีนึงครับแต่เคยได้ยินมาเป็นมา2-3 ที่นะฮะแต่ว่าเอาที่ดังสุดก็เป็นร้านคาเฟ่ร้านนี้แหละคาเฟ่ร้านนี้นะครับถ้าทุกคนอยากจะมาให้เสิร์ชชื่อว่าคาเฟ่โดพูนะฮะโดพูเดี๋ยวตูนจะขึ้นไปข้างล่างให้แล้วถ้าใครหาทางไม่เจอยังไงก็ทักFacebook มาหรือทักแชทใน DM มาตูนจะบอกว่าร้านอยู่ตรงจุดไหนนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงกับ Google Map เอาจริงๆปะไม่มีใครรู้ด้วยเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับมีอุโมงค์ลับหรือห้องลับบังเกอร์ใกล้ๆก็คือติดกับร้านกาแฟเลยแต่ว่าวันนี้เขาไม่เปิดให้เข้าคือข้างในจะมีอาวุธด้วยนะเช่นปืนไรเฟิลแบบกระบอกเยอะๆเลยจะถูกเก็บอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ระเบิดที่ด้านแล้วจะอยู่ที่นี่แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เขาปิดทำการตามนั้นนะครับแล้วก็จะมีการจัดแสดงรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างในแต่ว่าไม่เปิดนะครับก็ถ้าใครมีโอกาสมากินกาแฟแล้วก็เข้าร้านนี้ได้ถ้าเขาเปิดแต่ว่าวันนี้ตูนได้ดูแค่ของร้านกาแฟเท่านั้นนะฮะคือมันเชื่อมกันไว้มันมุดหากันได้อะไรแล้วตอนนี้ก็จบแล้วนะฮะบังเกอร์รับร้านกาแฟนะครับตามนี้นะฮะใครมาก็มาขอเขาดูได้นะฮะเดี๋ยวจะไปที่ถัดไปละบ๊ายบายสวัสดีครับคือตอนนี้ตูนกำลังจะไปพิพิธภัณฑ์สงครามโดยการโดยสารด้วยมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่า Grab ใช้แอปเดียวกับประเทศไทยได้เลยนะฮะสะดวกมากไม่ต้องโหลดแอปใหม่นะครับนี่จะถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่พิพิธภัณฑ์สงครามเวียดนามมีเรื่องจะมาไว้ฟังคือว่าเราถามเขาว่าเรามีบัตรนิสิตของจุฬาลงกรณ์ที่ประเทศไทยได้ไหมเขาบอกโชว์มาเคยโชว์ปุ๊บจาก 40,000 ลดเหลือ 20,000 ดองก็โอเคเลยประมาณ20 กว่าบาทได้มั้งประมาณแบบ20-30 บาทนะครับเวลาไปเที่ยวมิวเซียมที่ไหนให้ถามเลยว่าเราเป็นนิสิตนักศึกษาเราสามารถลดราคาได้ไหมบางครั้งเขาไม่ได้มีป้ายไงแต่ว่าเราบอกได้นะปะเริ่มคือว่าสาเหตุที่ตูนชอบมาเดินพิพิธภัณฑ์มันเป็นเพราะว่าพิพิธภัณฑ์จะคือสถานที่ที่สรุปทุกอย่างเรื่องราวทุกอย่างขมวดมาให้เรียบร้อยแล้วให้เราเดินดูได้ครบโดยไม่ต้องแบบว่าไปหาอ่านมาก่อนก็ดีกว่านะจริงๆแล้วแต่ว่ามาดูเนี่ยมันจะแบบมีการจัดแสดงของจัดแสดงรูปภาพแล้วก็มีการย่อบางส่วนที่เราไม่อาจจะรู้ได้ส่วนข้างนอกตอนนี้นะครับก็คือเป็นยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาที่หลงเหลือไว้ในเวียดนามในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ว่ารถถังเนี่ยเป็นของสหรัฐอเมริกาหมดเลยเนี่ยเป็น United States Army นั้นเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับไปเดินดูกันดีกว่าลืมเมาให้ฟังว่าที่นี่ชื่อว่า War Remnants Museum นะครับคือแปลว่าพิพิธภัณฑ์เศษซากสงครามถ้าจะแปลตรงตัวเลยนะแต่ว่าคนก็จะเรียกกันว่าเวียดนามีส War Museum หรือว่า War Museum of Vietnam อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเดี๋ยวตูนจะพาไปดูมาจะสรุปให้ฟังเลยคือตรงนี้เป็นคุกที่เขาเป็นกรงเป็นกรงเสือโดยการขังคนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองนะครับคือความยาว2.70 เมตรเนาะความสูง1.5 เมตรความกว้าง3 เมตรนะครับก็คือจะเหมือนแบบกล่องสี่เหลี่ยมแล้วให้คนเขาไปนั่งในนั้นหรือไปนอนในนั้นได้อันนี้ก็จะเป็นระเบิดหลากหลายขนาดกันเลยทีเดียวแต่ว่าใช้งานไม่ได้แล้วด้านหมดแล้วตรงนี้ก็จะมีการเล่าถึงเหตุการณ์แต่ละพื้นที่นะอย่างเงี้ยอันนี้คือดารัสนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นฟูกงนะครับทุกคนคงจะรู้แล้วนะว่าสงครามเวียดนามจบที่ปี 1975 นะครับวันที่จบเลยคือวันที่ 30 เมษายน 1975 เป็นวันที่ฝ่ายเวียดนามเหนือหรือเวียดกงยึดเวียดนามใต้ได้หรือเขาจะเรียกในภาษาอังกฤษว่า Fall of Saigon นะฮะคือฝั่งเวียดนามใต้เขาจะเรียกว่าวันสิ้นชาติฝั่งนี้เรียกวันรวมชาติอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุที่ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องแพ้มันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าทหารอเมริกันอย่างเดียวมันเป็นเพราะว่าพลเมืองในสหรัฐอเมริกาเห็นว่าการทำสงครามในเวียดนามมันไม่คุ้มมันเปลืองเงินมากเวียดนามมันถึกมากทนมากเจ้าเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าถิ่นก็ทนและการที่สหรัฐอเมริกาไปรบสหรัฐอเมริกาไม่ได้อะไรเลยไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนอกจากอุดมการณ์ทำให้พลเมืองเกิดการประท้วงที่สหรัฐอเมริกาเพราะว่าเอาลูกเอาหลานเขาไปตายกันอันนี้ครับการประท้วงที่สหรัฐอเมริกาว่าจะให้หยุดยุติสงครามเวียดนามได้แล้วสงครามเวียดนามดำเนินมาได้ประมาณเกือบ19 ถึง 20 ปีนะฮะพลเมืองของเวียดนามคนเวียดนามตายไปเป็นล้านทหารอเมริกันตายประมาณ 300,000 กว่าคนทุกคนครับภาพนี้ทุกคนจะต้องเคยเห็นอยู่แล้วเป็นภาพที่เป็นเด็กเวียดนามประมาณ5 คนวิ่งหนี
ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ที่จอนแก้ผ้าเนี้ยเขาชื่อว่าคิมฟุนนะฮะเขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกเปิดของสหรัฐอเมริกาทิ้งลงมาแล้วไฟไหม้ตัวตุนเคยดูสารคดีของเขาก็คือขนลุกหมดเลยนะคือในวันประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือเขาอะได้ขึ้นไปพูดแล้วทหารอเมริกันคนที่ทิ้งระเบิดในวันนั้นน่ะคือลำนั้นเลยที่ทิ้งไปที่เนี่ยก็อยู่ในงานนั้นด้วยแล้วทหารอเมริกันคนนั้นน่ะก็ได้มาขอโทษผู้หญิงคนนี้ว่าแบบวันนั้นแหละฉันน่ะเป็นคนที่ทิ้งระเบิดลงไปเองเพราะว่าเป็นคำสั่งของทางการว่าให้โจมตีแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าข้างล่างอ่ะมีเด็กอยู่คือที่ร่อนจ้อนเนี่ยเพราะว่าไฟไหม้เสื้อผ้านะรูปนี้แหละทุกคนครับตอนนี้เราตุนอยู่ที่ห้องชื่อว่า Agent Orange Effects นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ใช้อาวุธเคมีนะครับในการโปรยขึ้นมาจากฟ้าแล้วก็ลงไปในที่มีพลเรือนเวียดนามอยู่ทำให้คนได้รับสารพิษไปแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็พิการอันนี้คือวิดีโอที่มีการโปรยสารเคมีมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ตุนยังไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือมีเหตุการณ์ชื่อว่า Operation Baby Lift มันคือการที่สหรัฐอเมริกาได้ใช้อาวุธหนักมากขึ้นเรื่อยๆและเห็นแววไม่ดีแล้วว่าใกล้แพ้แล้วก็เลยต้องอพยพทารกเป็นพันคนขึ้นเครื่องบินแล้วหนีอพยพแบบไปสหรัฐอเมริกาไปแคนาดาหรือไปเยอรมนีตะวันตกแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ทารกพัดหลงกับพ่อแม่ทารกต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าแล้วมันมีอยู่เที่ยวบินหนึ่งที่มีทารกนั่งอยู่เยอะเครื่องบินเกิดกระแทกกับพื้นแล้วตายยกลำเลยดังนั้นน่ะที่เนี่ยไม่ได้มีของแบบเยอะขนาดนั้นก็คือมีของแค่ข้างล่างพวกรถถังเครื่องบินปืนใดๆนิดๆหน่อยๆข้างบนจะเป็นภาพมันถึงชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เศษซากสงครามเองก็คือที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี้ยเป็นเศษซากของสงครามชาวเวียดนามจะต้องพบกับโรคภัยความพิการอย่างเงี้ยนี่เนี่ยคือเศษซากแล้วก็มีของจัดแสดงนิดๆหน่อยๆมาจบแล้วครับก็พอแค่นี้แหละประมาณชั่วโมงกว่าๆข้างในก็จะมีภาพถ่ายมีอย่างเงี้ยที่ตุนบอกไปนะครับถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับพิพิธภัณฑ์เศษซากสงครามหรือพิพิธภัณฑ์สงครามเวียดนามที่โฮจิมินห์ซิตี้นะฮะตอนนี้ก็เจอกันครับคลิปหน้าไปแล้วทุกคนตอนนี้ตูนเจอรูฟท็อปที่สหรัฐอเมริกาใช้ขนเจ้าหน้าที่ตัวเองกับชาวเวียดนามใต้หนีแล้วมันคืออันนี้เดินหาตาแตกมากคือเข้าใจว่ามันอยู่ในสถานทูตสหรัฐอเมริกาหรือว่าอยู่ใกล้ๆกับสถานทูตอเมริกาซึ่งมันไม่ใช่มันหาตึกนี้ไม่เจอจนเราถามคนเวียดนามใกล้ๆว่าตึกนี้มันคือตึกไหนเขาก็เลยแบบปักหมุดให้แล้วก็พาเรามาแบบตรงนี้มันคืออันนี้เลยคือมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้สวยอะไรแต่เราเป็นคนที่ชอบตื่นเต้นเวลาเห็นภาพอะไรในตำนานอะไรอย่างเงี้ยชอบมาหาของจริงว่าเป็นยังไงแต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นตอนเนี้ยและข้างบนเป็นร้านเหล้าแล้วตอนนี้ยังไม่เปิดคือมันก็ยังล็อกอยู่แต่มันคือตึกนี้เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูเลยว่าแบบเป็นยังไงเป็นภาพที่มีคนต่อคิวกันขึ้นเฮลิคอปเตอร์เป็นวันสุดท้ายคือวันที่30เมษายน1975วันที่แบบไส้งอนแตกกระจายเป็นวันที่แบบคนเวียดนามใต้ต้องรีบหนีออกจากไส้งอนบนเขียนไว้ว่า landing zone แล้วก็ The Last Mission นะฮะก็คือเป็นแบบจุดที่เฮลิคอปเตอร์มาจอดแล้วก็เป็นมิชชั่นสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาต้องรีบออกไปให้ได้ไม่งั้นเวียดนามเหนือก็จะถล่มก็คือสรุปแล้วคือเหตุการณ์นี้คือสหรัฐอเมริกาแพ้นะฮะเดี๋ยวซูมให้อันนี้แหละครับทุกคนมิชชั่นคอมพลีทแล้วนะครับตอนนี้คือเดินหามา3วันนะตั้งแต่วันมาแล้วแบบพอผ่านปุ๊บแล้วก็ต้องเป็นสถานทูตแน่ๆใช่แน่ๆไม่ใช่คือตอนนั้นสถานทูตไม่ได้มีสถานที่จอดเฮลิคอปเตอร์ได้ก็ต้องมากันที่นี่ก่อนเลยอย่างเงี้ยคือแบบต่อคิวกันหรือว่าจริงๆแล้วตอนนั้นตรงนี้แหละคือสถานทูตอเมริกาด้วยไม่รู้เหมือนกันนะเราใครรู้ก็มาบอกแล้วกันแต่ปัจจุบันสถานทูตสหรัฐอเมริกาอยู่ถัดออกไปอีกถนนนึงนะครับแต่ว่าในยุคนั้นเราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นไหมแต่ว่าคือตึกเนี้ยแน่ๆใช่เลยตึกนี้เลยนะครับมิชชั่นคอมพลีทแล้วในการตามหาสถานที่ในตำนาน นึกว่าจะไม่เจอสักแล้วนะฮะนึกว่าโดนทุบทิ้งไปแล้วจริงๆก็ไม่ได้ทุบทิ้งนี่ไปละบ๊ายบาย